สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ในคลิปนี้ผมจะวิเคราะห์บทความของคุณเปลวสีเงิน คนปลายซอย บทความที่วิพากษ์วิจารณ์สถานการณ์ทางการเมืองในประเทศไทย โดยมุ่งเน้นที่ความท้าทายที่รัฐบาลใหม่ ภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีอนุทิน ชาญวีรกูล จะต้องเผชิญในระยะเวลา 4 เดือน โดยเฉพาะอย่างยิ่งภารกิจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งถูกมองว่าเป็นเงื่อนไขสำคัญจากพรรคประชาชน นอกจากนี้บทความยังกล่าวถึงคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ เกี่ยวกับกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยระบุว่ารัฐสภามีอำนาจในการริเริ่ม แต่ต้องผ่านการลงประชามติจากประชาชนหลายครั้ง ศาลยังคงยืนยันว่าประชาชนไม่สามารถเป็นผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรง ซึ่งทำให้เกิดปฏิกิริยาหลากหลาย บทความยังได้โต้แย้งทัศนคติของนายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทย ที่วิพากษ์วิจารณ์คำวินิจฉัยของศาล โดยชี้แจงว่าศาลไม่ได้ห้ามการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ แต่กำหนดให้เป็นอำนาจของรัฐสภา และเน้นย้ำถึงความสำคัญของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคม ที่รออยู่ท่ามกลางความขัดแย้งทางการเมือง